สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการบอสเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็ไปดูรายการของมอสเกมแซดกันนะครับโอเคงั้นเราเข้ามาที่เราไปดูรายการของมอสเกมแซดก่อนนะครับเราเขียนไปว่าเขียนตามผมเลยนะครับถ้าใครอยากรู้นะทีวีนี่ MOS ผมจะเขียนไปเลยผมจะไม่กดนะ0665แล้วก็ค้นหาไปเลยครับเดี๋ยวอันนี้ต้องเป็นอันนี้นี่นะทีวีพิมพ์เล็กนะครับนี่เราเจออันแรกอันที่สองแล้วก็อันที่สามอันนี้นะครับเนี่ยเราจะเนี่ยเราไปกดติดตามเขาด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะบ่นโอเคมีคนติดตามเขา24คนอยู่ด้วยได้14คนผมยังไม่มีสักคนเลยโอเคต่อไปเราก็จะไปโหลดเสียงเอฟเฟกต์กันนะครับนี่นะเราเขียนไปว่าเสียงเอฟเฟกต์โอเคนี่เขียนแบบนี้แล้วครับกดค้นหาไปเลยดาวน์โหลดอันแรกเลยนะครับนี่ว่าใครจะดาวน์โหลดอันอื่นก็ได้นะครับนี่นะครับดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดSubscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับบ๊ายบาย